ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้เราสองคนแยกทางเสียดีกว่าแค่ตอบถึงคำที่ฉันถามเธอยังตอบไม่ได้เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใช่ถ้าไม่จริงก็แค่ตอบว่าไม่แค่ตอบคำหนึ่งคำเธอก็ยังลังเลถ้าเป็นอย่างนี้จะให้ฉันเชื่อไงว่าเธอกับเขาไม่มีอะไรกันและเขาได้เบอร์เธอมาอย่างไรแต่เธอไม่เป็นคนให้ไปเธอเห็นฉันโง่นักหรือไงเขาโทรมาตอนเธออยู่กับฉันแต่เธอไม่รับสายเธอบอกว่าสัญญาณไม่ดีฉันว่าสัญญาณมากกว่าไหมแม้ทำลงไปได้ไม่อายคนแอบลงว่าเธอเป็นนางฟ้าที่แท้เธอก็คือนางร้ายทำให้ฉันเชื่อและตายไปเธอมันเกิดมาเพื่อฉันแล้วมันก็เป็นแค่ความฝันแต่เธอมันร้ายใจร้ายเบอร์เป็นใครมันคงจะทนไม่ได้เพราะเธอมันเป็นเจ้าชู้จะตายแต่เธอเป็นอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้ละกันเลิกกันดีกว่าต่างคนต่างไปหาคนใหม่ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญของเธอฉันรักเธอมองไม่เห็นค่าสักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้แล้วอย่ามาเสียดายอย่ามาเสียใจก็แล้วกันกันดีกว่าต่างคนต่างไปหาคนใหม่ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญเพิ่มฉันรักเธอมองไม่เห็นค่าสักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้แต่อย่ามาเสียดายอย่ามาเสียใจก็แล้วกันแอบหลงว่าจะเป็นนางฟ้าที่แท้เธอก็คือนางร้ายทำให้ฉันเชื่อและตายไปว่าให้เธอนั้นเกิดมาเพื่อฉันและมันก็เป็นแค่ความฝันเธอบอกว่าสัญ